หลวงพ่อมีพระพุทธรูปอยู่10 องค์นะใครยังไม่เคยได้มาเอาได้ออกมาเลย10 คนตามยถากรรมใครมาก่อนเลือกก่อนอยู่ข้างบนนะแต่องค์เล็กๆรอบนี้องค์ใหญ่ๆเขาเอาไปหมดแล้วแต่ละวัดนะโยมชอบเอาพระพุทธรูปมาให้องค์เล็กองค์น้อยบางองค์ก็ใหญ่มากนะใหญ่ขนาดนี้ยังเคยเอามาเลยหลวงพ่อต้องอ้อนวอนช่วยเอาไปวัดอื่นได้ไหม เราไม่มีที่จะตั้งบางวัดนะต้องสร้างศาลาไว้อันหนึ่งเลยใหญ่ๆข้างในนั้นนะมีพระนับจำนวนไม่ถ้วนซ้อนกันไม่เกิดประโยชน์อะไรได้มาหลวงพ่อก็มาไหว้แล้วก็มาแจกนะพวกเราไปไหว้ต่อยังจะได้บุญเก็บไว้เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์เลยยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะวางไว้ข้างล่างโอ้นั้นหลวงพ่อยังไม่ว่างมาไหว้เมื่อเช้าเป็นไงรู้เรื่องเปล่าหลวงพ่อเลือกกรรมฐานมาให้พวกเราทำเอาที่ง่ายๆฆราวาสนะจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดมี2 ข้อข้อ1สมาธิไม่พอนี่พูดแบบสุภาพนะถ้าพูดตรงไปตรงมาคือไม่มีสมาธิถ้าพูดสุภาพหน่อยไม่ให้เสียกำลังใจสมาธิไม่พออีกอันหนึ่งคือความเพียรไม่พอทำบ้างไม่ทำบ้างอย่ามาโทษว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ดีนะถ้าเราไม่ได้เดินตามที่ท่านบอกศีลเราดีไหมก่อนจะโทษว่าปฏิบัติธรรมแล้วไม่ได้ผลนะสำรวจตัวเองศีลเราดีพอหรือเปล่าศีล5ไม่ต้องหลายข้อหรอกเอา5 ข้อจิตใจเรามีสมาธิพอไหมนะเราเจริญปัญญาเป็นไหมอย่างเมื่อเช้าไม่ได้สอนเรื่องศีลนะถือว่าพวกเราควรจะได้อยู่แล้วในฐานะมนุษย์เนี่ยมาเป็นมนุษย์ได้เพราะว่ามีศีลไม่มีศีลเป็นมนุษย์ไม่ได้เพราะฉะนั้นศีลนี้เป็นสมบัติประจำตัวของเรานะที่ติดตัวมาจะต้องมารักษามาต่อยอดสมาธิต้องฝึกการเจริญปัญญาต้องรู้วิธีแล้วก็ทำให้มากๆหลวงพ่อก็เลือกกรรมฐานมาให้นะอานาปานสติเมื่อเช้านี้สอนเรื่องอานาปานสติอานาปานสติเป็นกรรมฐานกลางๆใช้ได้กับคนทุกจริตเนี่ยความโดดเด่นของอานาปานสตินะเป็นกลางๆใช้ได้ทั้งหมดใครก็ใช้ได้แล้วทุกคนก็หายใจหายใจด้วยความมีสติมันก็เป็นอานาปานสติหายใจทิ้งเปล่าๆไม่มีสติมันก็ไม่ได้เป็นอานาปานสติการที่เราคอยหายใจอย่างที่หลวงพ่อสอนเมื่อเช้าหายใจรู้อยู่ที่ลมจิตจะได้กำลังได้สมาธิชนิดสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวอันนี้จะแก้จุดอ่อนของพวกเราจุดอ่อนของพวกเราคือเราไม่ค่อยมีสมาธิสมาธิไม่พอเนี่ยภาษาสุภาพถ้าเป็นภาษาแท้ๆของหลวงพ่อไอ้พวกห่วยแตก จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพวกเราแพ้หลวงพ่ออยู่เรื่องนี้หลวงพ่อฝึกสมาธิไม่เลิกเลยตั้งแต่เด็กนะงั้นมาเจอครูบาอาจารย์ท่านสะกิดหน่อยเดียวเราเดินปัญญาไปได้รวดเร็ว
ถ้าสมาธิไม่มีมันเดินปัญญาไม่ได้ใจมันล่องลอยหนีไปที่อื่นมันลืมตัวเองงั้นทำอะไรไม่ได้ก็หายใจไว้ด้วยความรู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกไปถ้าต้องการพักผ่อนก็เอาความรู้สึกไปไว้ที่ลมหายใจถ้าต้องการสมาธิอีกแบบหนึ่งที่จะไว้เดินปัญญาก็ปรับสมาธินิดนึงรู้ร่างกายหายใจรู้ร่างกายหายใจทันทีที่เรารู้ร่างกายหายใจนะขันธ์มันจะเริ่มแยกมีเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูขึ้นมาได้นี่พอร่างกายหายใจใจเป็นคนดูอยู่แค่นี้ก็เป็นสมาธิอีกแหละยังไม่ขึ้นปัญญามันแค่ปัญญาขั้นต้นแยกได้ว่าร่างกายมันหายใจใจเป็นคนดูนี่รูปนามมันแยกกันแต่มันยังไม่ขึ้นวิปัสสนาจะขึ้นวิปัสสนาก็ต้องอาศัยสัญญาเข้าไปหมายรู้สัญญาเข้าไปหมายรู้ถ้าไม่มีสัญญาปัญญาจะมีไม่ได้นะแล้วถ้าไม่มีสัญญาที่ผิดนะมิจฉาทิฏฐิก็มีไม่ได้สัตว์โลกมีมิจฉาทิฏฐิกันทุกคนแหละทุกตัวทุกคนทุกตนนะทุกองค์มิจฉาทิฏฐิมันก็มาจากการหมายรู้ผิดเห็นไหมมาจากสัญญาที่ผิดหมายรู้ของไม่เที่ยงว่าเที่ยงหมายรู้ของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขหมายรู้ของที่ไม่เป็นตัวตนว่าเป็นตัวตนพอหมายรู้ผิดจริงๆมีอีกอันหนึ่งนะแต่มันไม่เกี่ยวกับวิปัสสนาคือหมายรู้ในของซึ่งไม่สวยไม่งามว่าสวยบ้างงามอย่างร่างกายเราเนี่ยไม่สวยไม่งามเรารู้สึกสวยกายคนอื่นก็สวยกายเราก็สวยอะไรเงี้ยอันนี้มันหมายรู้ผิดอย่างเอานางงามจักรวาลมาดูให้ดีเหรอนางงามจักรวาลปีนี้ประเทศไหนใครรู้บ้างไม่รู้เลยเหรอแล้วจะเป็นโลกวิทูไหมรู้โลกแจ่มแจ้ง โลกวิทูไม่ได้แปลว่ารู้โลกอย่างนี้นะนี่โลกสกมกโลกวิทูรู้รูปนามโลกคือรูปนามไปจับนางงามจักรวาลมาเสร็จแล้วเอาแว่นขยายไปส่องดูความงามของเธอให้ประณีตดูไปโอ้รูทั้งตัวเลยนะมีแต่รูมีขนมีอะไรที่ดูน่าเกลียดไปหมดนะมันดูสวยดูงามแล้วมันดูไม่เป็นร่างกายมนุษย์มันสวยมันงามอะไรนักหนาพระอรหันต์ยุคก่อนนะท่านบอกว่าร่างกายของสาวงามเนี่ยเหมือนถุงที่เป็นถุงหนังไม่ใช่ถุงผ้าไม่ใช่ถุงอะไรไม่ใช่ถุงพลาสติกเป็นถุงหนังเป็นถุงหนังใบหนึ่งมีรูรั่วใหญ่ๆอยู่9รูไปนับเอาเองมีรูรั่วเล็กๆนับไม่ถ้วนมีของโสโครกไหลออกมาเป็นนิดเนี่ยพระอรหันต์ท่านชมสาวงามนะมีสาวมาจีบท่านอย่างพระโมคคัลลาอย่างเงี้ยบางทีมีสาวมาจีบนะแล้วท่านก็สรุปนะว่ากระทั่งปลายเท้าของเรานะยังไม่อยากเหยียดไปถูกเธอเลยนะอย่าว่าแต่จะไปกอดเลยนะให้เอาเท้าไปถูกยังขยักขยงสกปรกรับได้ไหมถ้ายุคนี้สำนวนนี้รับไม่ได้นะดูถูกสิทธิสตรีทำไมไม่บอกว่าบุรุษก็สกปรกอันนั้นไม่ต้องพูดละไว้ในฐานที่เข้าใจบุรุษส่วนใหญ่มันก็สกปรกอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไม่แน่นะผู้ชายยุคนี้ประณีตกว่าผู้หญิงอีกนะเสริมสวยเยอะกว่าผู้หญิงอีกนะเนี่ยของไม่สวยไม่งามเห็นว่าสวยว่างามของไม่เที่ยงเห็นว่าเที่ยงอย่างจิตเราเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงเราเห็นว่าจิตเราเที่ยงของเป็นทุกข์เราเห็นว่าเป็นสุขอย่างกายเราเนี่ยเป็นทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเราเห็นว่ากายเนี่ย
มีความสุขนานๆทุกทีหนึ่งจิตใจนี่ก็มีความสุขนานๆทุกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหามากๆถึงจะทุกข์ในความเป็นจริงแล้วกายนี้ทุกข์ล้วนๆใจนี้ทุกข์ล้วนๆเพียงแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้นเองความหลงผิดหมายรู้ผิดอีกตัวหนึ่งคือเห็นของไม่ใช่ตัวเราว่าเป็นตัวเราอย่างร่างกายเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นวัตถุก้อนธาตุของโลกอยู่ชั่วคราวก็แตกสลายไปเราคิดว่าเนี่ยตัวเรานะพอมีสัญญาที่ผิดหมายรู้ผิดเวลาคิดก็คิดผิดอย่างพวกเราเวลาคิดรู้สึกไหมคิดที่ไรมีเราทุกทีเราอย่างโน้นเราอย่างนี้นะบางคนเวลาคิดก็ใช้คำว่าเราบางทีก็บางคนก็ฉันบางคนก็กูโน้นกูอย่างนี้พวกเราใช้คำว่าอะไรเวลามันคิดถึงตัวเองใช้คำว่าอะไรใช้เราไหมใครใช้เรายกมือสิใครใช้อย่างอื่นมีไหมใช้ว่าอะไรฮะกลัวมันลูกพ่อขุนมีคนก็กูแต่หลวงพ่อสุภาพนะเราเวลาโมโหค่อยกูนะสมัยก่อนเนาะเดี๋ยวนี้คำว่าเราเนี่ยกลวงคำว่าเรากลวงเป็นโวหารไปอย่างนั้นเองมันเวลาคิดเนี่ยมันไม่มีตัวประธานมีแต่กริยากับกรรมตัวประธานมันหายไปหมายรู้ผิดก็นำไปสู่การคิดผิดพอคิดผิดนะก็เชื่อผิดมิจฉาทิฏฐิมันมาจากตรงนี้เองมาจากการคิดผิดก็เลยเชื่อผิดนะถ้าหมายรู้ถูกต่อไปก็คิดถูกต่อไปก็เกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นเกิดปัญญางั้นไปหัดหมายรู้ให้ถูกนะดูลงในกายเราถนัดเห็นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงตายหายใจออกก็ตายหายใจเข้าก็ตายร่างกายที่หายใจออกตายไปแล้วร่างกายที่หายใจเข้าตายไปแล้วดูอย่างนี้ก็ได้หรือดูว่าร่างกายนี้ชีวิตเนี้ยกำลังหมดไปสิ้นไปเรื่อยๆใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะเนี่ยอย่างนี้ดูตัวทุกขังนะเลยดูไปร่างกายนี้เป็นของถูกรู้ถูกดูนะเหมือนอุโมงค์เหมือนถ้ำที่จิตมาอาศัยอยู่เมื่อกี้ก็มีพวกเรามาถามหลวงพ่อว่าดูแล้วไม่เห็นอุโมงค์นะเห็นแต่ตัวนี้ตันๆอยู่เพราะว่าจิตที่ดูมันอยู่ข้างนอกบอกอย่าเอาจิตไว้ข้างนอกสินะทำสมาธิไปก่อนให้จิตเข้าฐานให้จิตอยู่ข้างนอกมาดูมันยังไม่ดีพอนะถ้าจิตเข้าบ้านเข้าฐานเนี่ยมันจะเหมือนจิตอยู่ข้างในนะรู้สึกแล้วมันจะเห็นแล้วอยู่ถูกขังอยู่แท้ๆเลยนะไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ใช่คนเลยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวเราตัวเขานะดูไปเรื่อยๆค่อยๆฝึกเดี๋ยววันหนึ่งก็ล้างความเห็นผิดว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเราของเรานะจะได้โสดาบันค่อยๆฝึกไปชาตินี้อย่างต่ำนะปิดอบายให้ได้คือเป็นโสดาบันให้ได้ไม่ยากทำให้ถูกนะแล้วทำให้มากวิธีทำให้ถูกสอนแล้วนะเหลืออย่างเดียวทำให้มากไปคุมตัวเองให้ปฏิบัติทุกวันไม่ใช่ทำบ้างไม่ทำบ้างถ้าทำถูกแล้วทำมากเนี่ยสมาธิที่ไม่เคยมีมันจะมีนะจิตใจมันจะมีกำลังขึ้นมาแล้วมันเจริญปัญญาไปทีแรกก็ช่วยมันหมายรู้ต่อไปจิตมันหมายเองตัวนั้นแหละเดินวิปัสสนาจริงๆแล้วไม่ได้เจตนาหมายมันหมายเองทำไมมันหมายเองได้เพราะมันเคยหมายจิตเนี่ยมันจะไหลไปตามความเคยชินเราเคยหมายรู้ไตรลักษณ์มันก็จะเห็นไตรลักษณ์เราเคยหมายรู้อัปปลักษณ์นะอย่างว่าเที่ยงเป็นสุขเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นผิดไปคิดทีไรมันก็เป็นเราทุกทีงั้นหัดหมายรู้ไปเรื่อยๆนะแต่สมาธิต้องพอนะถ้าหมายรู้ไปโดยสมาธิไม่พอ
เดี๋ยววิปัสสนูจะมาง่ายเป็นสมาธิสำคัญนะงั้นต้องฝึกทุกวันเรื่องสมาธิหายใจไปรู้สึกไปถ้าต้องการพักผ่อนก็รู้ไปที่ลมหายใจต้องการเตรียมจิตไปเดินปัญญาก็เห็นร่างกายหายใจต้องการกระตุ้นการเดินปัญญาถ้ามันเห็นร่างกายหายใจอยู่เฉยๆไม่ยอมดูไตรลักษณ์ก็หมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ลงไปอันใดอันหนึ่งไม่ต้องหมาย3ตัวนะดูอนิจจังก็ได้ทุกขังก็ได้อนัตตาก็ได้นี่เนี่ยเมื่อกี้ทดลองทำพอหมายรู้ทุกขังนะใจมันสลดสังเวชขึ้นมาเลยใจมันเริ่มฉลาดขึ้นมาเริ่มเห็นความจริงนะมันน่าสลดใจไม่ใช่ของน่ารักน่าหวงแหนนะแต่เป็นของน่าสลดเนี่ยค่อยๆรู้นะหัดไปพอเห็นตามความเป็นจริงนะก็จะเบื่อหน่ายที่เบื่อหน่ายแบบเบื่อนะหรือเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นภัยนะเห็นความไร้สาระไม่มีสาระแก่นสารเห็นแล้วสลดใจอย่างเงี้ยนะตัวนี้ใจมันเริ่มเดินปัญญาสูงขึ้นสูงขึ้นให้รู้ทันเกิดความเบื่อหน่ายรู้ทันลงไปที่เบื่ออีกสลดสังเวชรู้ลงไปอีกนะอย่าให้ความเบื่ออย่าให้ความสลดสังเวชครอบงำใจในสุดใจก็เป็นกลางก็รู้สภาวะด้วยจิตที่เป็นกลางไปวิปัสสนาปัญญาก็งอกงามขึ้นเรื่อยๆนะสุดท้ายพอวิปัสสนาแก่รอบมันจะเห็นเลยสุขกับทุกข์ดีกับชั่วเสมอกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เกิดแล้วดับเหมือนกันเป็นทุกข์เหมือนกันไม่ใช่ตัวเราเหมือนกันยังดูกายเนี่ยกายจะดีหรือกายจะไม่ดีใจก็เป็นกลางมันเห็นความจริงของกายแล้วก็ไม่ได้หลงรักกายใจมันก็หมดการดิ้นรนใจหมดความดิ้นรนนะตรงนั้นเป็นประตูแห่งอริยมรรคนะบุญบารมีพออริยมรรคจะเกิดขึ้นเองไม่มีใครทำอริยมรรคให้เกิดได้นะเกิดเองนั่นเดินในแนวที่หลวงพ่อสอนนี่แหละฝึกให้มากขยันหน่อยนะไม่ใช่ทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วจะมาโทษว่าคำสอนไม่ดีใช้ไม่ได้นะตัวเองไม่ดีพอสำหรับคำสอนต่างหากเอาต่อไปตรวจกันบ้านให้พวกอยู่วัดว่ามาก่อนกราบหลวงพ่อค่ะคือรู้สึกตัวเองยังติดเพ่งอยู่นะคะถูกเพราะว่าเริ่มด้วยการเพ่งแล้วนึกว่าตัวเองดูออกไหมทำไมถึงเพ่งดูออกไหมตั้งใจเปล่าค่ะทำไมต้องตั้งใจมันโลภมันรักตัวเองอยากดีอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากปฏิบัติอยากมากนั่นต้นต่อรากเหง้าของมันคือตัวอยากนะงั้นอยากเลิกเพ่งอยากไหมอยากเลิกเพ่งก็ยังอยากอีกใช่ไหมรู้ทันใจที่อยากไปความอยากดับการเพ่งก็ดับนะยังอยากอยู่ก็เพ่งอยู่นมัสการค่ะหลวงพ่อจิตตอนนี้ปกติไหมมันดันขึ้นมาดันขึ้นมาถูกเป๊ะเลยใช้ได้อย่างนี้ถือว่าหนูเห็นสภาวะแล้วนะมันดันขึ้นมารู้ว่าดันเมื่อดูสภาวะเป็นแล้วต่อไปการปฏิบัติไม่ยากหรอกดูความเปลี่ยนแปลงของสภาวะไปตอนนี้แรงดันนั้นลดลงแล้วรู้สึกไหมตัวเนี้ยแสดงความไม่เที่ยงแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปไม่ว่าสภาวะอะไรผุดขึ้นมานะเราก็รู้สภาวะนั้นดับไปเราก็รู้ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆไปทำเอาค่ะหลวงพ่อนิดนึงค่ะพอมันดันขึ้นมาเห็นกิเลสแล้วมันชอบไปภาคแล้วก็แช่ภาคไม่เป็นไรนะอย่าไปแช่อย่าไปเกลียดมันด้วยเป็นกลางกับมันรู้ด้วยความเป็นกลางหนูดูไปเลยเวลากิเลสเกิดดูซิเที่ยงไม่เที่ยงดูอย่างนี้ถามตัวเองเลยดูซิดูไปซิมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงดูอย่างนี้ไหนมันชอบภาคแล้วให้มันภาคเข้าท่าหน่อยขอบคุณค่ะนมัสการครับโดยรวม2 วันนี้สติอ่อนนะครับมีหลงเยอะมากครับหลงเยอะหรือหลงบ่อยหลงบ่อยแล้วก็หลงนานครับบ่อยกับนานอยู่ด้วยกันไม่ได้ ต้องเอาอันใดอันหนึ่ง
ถ้าหลงบ่อยเนี่ยจะหลงสั้นๆนะหลงแวบแล้วรู้แวบแล้วรู้หลงไม่นานหลงนานเนี่ยหลงไม่บ่อยคือหลงทีเดียวตั้งแต่เช้ายันเย็นนะตกลงหลงบ่อยหรือหลงนานบางครั้งก็นานบางครั้งก็บ่อยใช้ได้ถูก ทำไมบางครั้งก็นานบางครั้งก็บ่อยเพราะสติเป็นอนัตตาบางครั้งสติก็เกิดเร็วบางครั้งสติก็ไม่ยอมเกิดสติเกิดเร็วมันก็หลงบ่อยสติมันไม่ค่อยจะเกิดมันก็หลงนานนะเนี่ยสติก็สอนธรรมะเรานะเป็นอนัตตาเหมือนกันเพื่อนที่ตอบมาน่ะถูกถ้ามาบอกหลวงพ่อว่าทั้งวันเลยนะหลงบ่อยโม้ละนะเป็นไปไม่ได้หรอกดีไปฝึกอีกดูสภาวะไปแล้วสภาวะจะสอนไตรลักษณ์เดิมไม่เข้าใจทุกขังนะหลวงพ่อแต่เมื่อคืนเนี่ยเดินจงกรมอยู่มันมีก้าวแต่ละก้าวไปแต่ละก้าวมันคล้ายถูกผลักดันให้มันต้องเป็นก้าวใหม่ต้องอะไรเงี้ยนะก็เลยเข้าใจทุกขังแล้วก็มองไปเหมือนกับเข้าใจมองไปที่ป่าหลวงพ่อมันมีฝนตกนะแล้วป่าเหมือนกับทุกอย่างถูกกดเป็นทุกขังแบบนี้ค่ะมาดูที่พื้นจำที่หลวงพ่อบอกได้ว่าหลวงปู่เคยบอกว่าแม้แต่พื้นมันยังเปลี่ยนแปลงค่ะเมื่อเช้าหลวงพ่อก็เทศให้ฟังเรื่องทุกขังก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าใจค่ะเข้าใจถูกแล้วก็ไปทำเอาจิตมันชอบมองมุมนี้ก็มองมุมนี้พามันดูทุกขังไปเรื่อยๆความเจ็บป่วยหลวงพ่อยังมีเมื่อร่างกายมันป่วยปุ๊บเนี่ยมันยังหดหู่ค่ะก็ฝึกเอามันยังรักกายหลวงพ่อก็ป่วยนะป่วยอยู่เรื่อยๆแหละชราแล้วไปหาหมอที่ไรก็ได้โรคแถมมาทุกทีหมอก็เก่งไปตรวจทีไรก็มีอีกโรคหนึ่งตรวจอีกอันหนึ่งนะเรียกว่ามากหมอมากความเอาว่าไปครับกราบนมัสการหลวงพ่อครับปกติแล้วในชีวิตประจำวันนี่ก็มีสติรู้กายรู้ใจนะฮะแล้วก็กิเลสเนี่ยเห็นเยอะครับเรื่องของกิเลสหยาบๆเรื่องของความโกรธแล้วก็เห็นแล้วก็ที่เหลือคือความหงุดหงิดตอนหลังรู้สึกว่าไม่ชอบใจก็จะรู้แล้วก็หงุดหงิดใจก็จะเห็นนะความโลภเนี่ยจะเห็นความอยากเช่นอยากเปิดโทรศัพท์เนี่ยจะรู้สึกมีความยุกยิกที่หน้าอกขันนะแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยคิดว่าหลงเนี่ยเหมาะสำหรับผมก็คือว่าผมจะรู้สึกลืมถ้าลืมกายลืมใจเมื่อไหร่แล้วก็มีสติรู้ของอีกรอบหนึ่งซึ่งหลวงพ่อเคยสอนให้รู้แล้วหลงเนี่ยดูแล้วเหมาะสำหรับกับผมหลงแล้วรู้ครับหลงแล้วรู้ครับรู้แล้วหลงไม่ได้ไม่ดีครับหลงแล้วรู้แล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับผมนะครับใช่ส่วนเรื่องของความเป็นตัวตนเนี่ยก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อว่าผมมีความรู้สึกสมัยตั้งแต่เด็กๆนะครับผมรู้สึกว่ามีบางครั้งบางคราวเกิดมาความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นใครมาจากไหนเนี่ยทำไมอยู่ตรงนี้ได้ยังไงความรู้สึกที่ผุดมันเป็นช่วงๆในสมัยวัยเด็กอันนั้นแสดงว่าบุญบารมีเก่ามีเมื่อโตขึ้นมาอาการนี้หายไปจนกระทั่งกลับมาปฏิบัติแนวหลวงพ่อก็มีความรู้สึกกลับมาอีกรอบนึงนะแต่ว่ามันยังไม่ได้ขาดเต็มที่แต่จิตเนี่ยผมว่าสลัดยากมากครับหลวงพ่อครับเอาไว้ให้พระอนาคาท่านสลัดได้อนาคาก่อนนะแล้วค่อยไปวางจิตตอนนี้ไม่ต้องครับใครชกมวยเราก็ชกไปตามรุ่นอยู่ๆเราก็ไปชกกับแชมป์โลกแล้วตายเอาวิชาเนี่ยแชมป์โลกเลยงั้นยังยึดจิตอยู่ไม่เป็นไรก็พาจิตมันทำความดีไปพาจิตมันอย่าชั่วก็แล้วกันค่อยๆสะสมศีลสมาธิปัญญาแก่กล้าขึ้นนะเดี๋ยวมันก็พัฒนาเองนะใครจำเป็นจะต้องส่งกันบ้านคนนี้ยังกับคนชูป้ายในเวทีมวยนะสวัสดีค่ะสวัสดีตื่นเต้นรู้ไหมขอส่งกันบ้านนะคะรู้สึกไหมตื่นเต้นรู้สึกทันกันรู้ตัวเองกันตื่นเต้นว่าไปขอส่งการปฏิบัตินะคะพอดีช่วงที่มีนอนหลับอะค่ะ
แล้วนอนในสมาธิไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า ค่ะ นอนจะเกิดเหตุการณ์อยู่2 ครั้งนะคะครั้งแรกก็คือนอนเสร็จแล้วลูกสาวมาทับขาพอดีก็เลยจะขยับขาแต่ขยับไม่ได้พอขยับไม่ได้เนี่ยก็ร้องในใจอะค่ะว่าช่วยด้วยช่วยด้วยก็ยังขยับไม่ได้แต่ว่าพอพุทโธอะค่ะแค่พุทโธเหมือนตกลิฟต์ลงมาค่ะอันนั้นคือเหตุการณ์ที่1เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนค่ะไม่ใช่ผีอำอย่าไปโทษใส่ผีนะอ๋อไม่ได้โทษแต่ว่าพอไปถามคนอื่นเขาจะบอกว่าผีอำก็เลยไม่แน่ใจค่ะเหตุการณ์ที่2เกิดคล้ายๆกันแต่เป็นเหตุการณ์ที่ว่าพอดีไปอยู่ที่โซฟาจิตไปอยู่ที่โซฟาหลับเหมือนกันนะคะจิตออกไปอยู่ที่โซฟาก็เลยรีบกลับมาพอรีบกลับมาเสร็จขยับตัวไม่ได้เหมือนเดิมพอขยับตัวไม่ได้ก็พุทโธก็ไม่ได้อีกพอพุทโธไม่ได้ก็เลยคราวนี้ทำจิตนิ่งๆสงบสักพักหนึ่งอะค่ะถึงขยับตัวได้อันนี้ก็เลยจะเรียนถามว่ามันไม่มีอะไรหรอกเป็นธรรมชาติเป็นทุกคนแหละแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผีด้วยนะร่างกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันบางครั้งร่างกายนอนหลับนะจิตยังตื่นอยู่แต่จิตเนี่ยกายมันหลับไปแล้วจิตมันสั่งให้กายเคลื่อนไหวไม่ได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะดูไปเลยเนี่ยกายนี้ไม่ใช่ตัวเราเล่นไม้นี้ไปเลยกายนี้ไม่ใช่ตัวเราสั่งมันไม่ได้จริงดูไปอย่างนี้นะเพราะงั้นถ้ารู้สึกแบบผีอำเนี่ยพิจารณากายลงเป็นไตรลักษณ์เลยไม่ใช่เราค่ะนะรบกวนอีกนิดนึงนะคะพอดีเมื่อต้นปีมาส่งกันบ้านนะคะอาจจะโง่ค่ะไม่เข้าใจก็คือพระอาจารย์บอกให้ไปพิจารณากระดูกพิจารณาแล้วก็ยังไม่เข้าใจเลยรู้สึกว่าตัวเองโง่มากไม่เป็นไรภาวนาไปเถอะนะที่หลวงพ่อให้ดูกระดูกเนี่ยเพราะใจมันฟุ้งซ่านออกข้างนอกแรงมากเลยพยายามย้อนเข้ามารู้สึกมีจิตมีพลังมากจนบังคับอะไรก็ไม่ได้นั่นแหละนะพยายามมาดูในร่างกายเราไว้ถ้าจิตมีแรงมากๆทีร่างกายระเบิดเลยนะระเบิดไปร่างกายหายไปหมดเลยเหลือจิตดวงเดียวเคยระเบิดครั้งหนึ่งอะค่ะรู้สึกเหมือนแตกเลยมันแตกแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าใช่นะกายกับจิตมันจะแยกกันตลอดเลยชอบเกิดตอนที่ตัวเองนอนหลับอะค่ะนั่นแหละไปนอนบ่อยๆแสดงว่านอนแล้วทำสมาธิเก่งใช่ค่ะเพราะเวลานอนนี่จะหลับในสมาธิตลอดรู้ไหมว่าทำไมทำสมาธิเก่งตอนนอนตอนอยู่ข้างนอกไม่ค่อยเก่งค่ะเพราะฟุ้งซ่านมากอย่างนี้ควรจะปฏิบัติยังไงคะมีสติในชีวิตประจำวันเนี่ยเยอะๆหน่อยนะแล้วก็ไปนอนสมาธิต่อได้ค่ะขอบคุณค่ะหลวงพ่อก็เคยเป็นแต่ก่อนนะนอนอยู่แล้วสั่งให้ร่างกายกระดิกไม่ได้อย่างเงี้ยนะทั้งที่แต่เดิมเรารู้สึกว่าร่างกายคือตัวเราเสร็จแล้วเรารู้สึกมันไม่ใช่แล้วนะแล้วไม่ได้คิดว่าผีอำนะเพราะมองไปจนทั่วก็ไม่เจอผีก็เพราะว่าร่างกายมันนอนหลับมันยังนอนกลนอยู่เลยเคยเจอไหมอาการนี้เคยเจอแล้วค่ะขณะที่นอนอยู่ได้ยินเสียงคนอื่นคุยหมดเลยเสร็จแล้วสามารถเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังได้เขากำลังคุยเรื่องดูทีวีว่าเนี่ยกำลังดูแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปอย่างนี้เชื่อหรือยังว่าเราฟุ้งซ่านโอเคค่ะ มีอยู่คราวนะหลวงพ่อบวชได้ในพรรษาที่3บวชได้2 ปีกว่าแล้วกลางวันตอนเช้าเนี่ยสอนโยมเนี่ยแล้วเหนื่อยมากเลยไปนอนพักแล้วสักบ่าย2 โมงได้เวลาจะต้องไปรดต้นไม้นะตอนนั้นปลูกต้นไม้ใหม่ๆต้องเตรียมตัวไปรดต้นไม้2 โมงก็ตื่นเนี่ยร่างกายขยับไม่ได้ทั้งที่ตื่นเต็มที่แล้วนะจิตเนี่ยตื่นเต็มที่แล้วขยับไม่ได้ทำไงก็กระดุกกระดิกไม่ได้ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะไม่ใช่แบบผีอำแบบผีอำคือร่างกายมันยังหลับอยู่อันนี้ร่างกายมันตื่นจิตก็ตื่น
แต่จิตเนี่ยสั่งร่างกายไม่ได้เพราะว่าร่างกายไม่มีกำลังไม่อยู่ในอำนาจบังคับแล้วหลวงพ่อก็ขยับนิ้วเท้าขยับได้ทีละนิ้ว2 นิ้วนะพอขยับได้หลายนิ้วแล้วคราวนี้ขยับเท้าอย่างนี้แกว่งนอนอยู่นะขยับเสร็จแล้วมันก็เห็นนะกายนี้มันทุกข์นี่หว่ามันก็เหมือนจิตมันถอดออกมานะจับร่างกายนี้จับเวียงทะลุฝาผนังห้องออกไปเลยโยนทิ้งเลยเนี่ยจิตนะเป็นของวิจิตรพิสดารที่ทำอะไรได้แปลกๆสนุกนะยิ่งภาวนาแล้วมีอะไรแปลกๆสนุกมากสำหรับบางคนภาวนาแล้วกลัวผีกลัวว่านั่งแล้วจะเห็นผีหลวงพ่อบอกให้เลยว่าตอนที่เจอผีจะไม่กลัวมันกลัวตอนที่ไม่ได้เจอตอนที่หลงคิดเอาตอนที่เจอผีจิตทรงสมาธิอยู่ผีกลัวเราเราไม่ได้กลัวผีเพราะฉะนั้นเราภาวนาเนี่ยไม่ต้องกลัวผีนะตอนที่เรากลัวผีเนี่ยเราจะไม่เจอผีแต่เราจะหลอกตัวเองว่าผีซ่อนอยู่ตรงนั้นซ่อนอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเปล่าอย่างเงี้ยนะซ่อนไปทุกหนทุกแห่งไอ้นั้นคิดเอาเองทั้งหมดนะงั้นเวลาภาวนาอย่าไปกลัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวตายหายใจไปแล้วลมหายใจหยุดเนี่ยยังไม่เคยมีใครตายเพราะการภาวนาเลยนะลมหายใจหยุดนะถ้าจิตมีสมาธิมันก็หยุดได้นานๆนะหยุดได้นานไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็หายใจใหม่หรือภาวนาไปเห็นตัวเองเห็นหัวกะโหลกภาวนาแล้วเห็นหัวกะโหลกกลัวนะแล้วเลิกปฏิบัตินี่โง่นะเพราะงั้นอย่าเลิกอย่ากลัวเป็นหัวกะโหลกก็ดูไปเผื่อมันให้หวยนะดูไปเรื่อยๆอย่าไปกลัวใจกล้าภาวนาใจกล้าฝึกตัวเองไปเรื่อยๆภาวนาแล้วกระดุกกระดิกตัวไม่ได้ก็ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็กระดุกกระดิกได้นะไม่ใช่ผีแม่ไม้จะมาเอาตัวดูถูกแม่ไม้นะชอบโทษผีนะผีก็คือความคิดที่ผิดของเรานี่ตัวผีการหลวงพ่อคะคือดูไม่ออกว่าตัวเองรู้เองหรือว่าจ้องอยู่อะค่ะถ้าจ้องแล้วใจมันจะแน่นวิธีดูง่ายๆนะถ้าเราไปจ้องแล้วมันจะแน่นที่หน้าอกเนี่ยแน่นขึ้นมาคือส่งกันบ้านเมื่อ2 ปีที่แล้วหลวงพ่อบอกว่าระวังใจรักษาตัวรู้อะค่ะตอนนี้ไม่ได้เฝ้าไม่ได้รักษาแปลว่ารู้เองใช่ไหมคะใช่รู้เองแล้วก็เป็นกลางแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะค่ะตอนนี้มันตื่นเต้นแล้วก็ไปเพ่งมันไว้นิ่งๆดูออกไหมเคยเห็นความเป็นกลางแล้วใช่ไหมคะใช่เคยเห็นแล้วแต่ว่าก็ยังขันก็แยกแล้วเป็นกลางก็เคยเป็นแล้วไตรลักษณ์ก็เคยเห็นแล้วแต่ว่าก็ยังหลงแบบหลงนานมากก็ฝึกบ่อยๆทำกรรมฐานไปเรื่อยๆนะเช่นหายใจไปพุทโธไปทำเป็นทั้งวันนะแต่ก่อนจะได้หลงไม่นานจะกังวลว่าแบบสมมติประชุมเสร็จแล้วเครียดมากก็จะหลงแบบหลายชั่วโมงแต่เดี๋ยวนี้ก็หลายชั่วโมงเราก็ดูไปแต่มันก็ยังรู้สึกว่ามีศิลปะบ้างสิอย่างเราประชุมแล้วเครียดนะออกอย่างที่ประชุมมาเราหาอะไรที่สบายใจเล่นมันสักพักหนึ่งนะเช่นอ่านหนังสือการ์ตูนหลวงพ่อเมื่อก่อนอ่านการ์ตูนนะการ์ตูนเด็กอ่านแล้วพอหัวเราะครั้งหนึ่งนะจิตมีสมาธิขึ้นมาแล้วสบายใจแล้วหายเครียดแล้วแต่เหมือนกับว่าเราหนีในที่สุดเราก็หนีไม่พ้นเราก็กลับมาเครียดเหมือนเดิมแต่อย่าไปเกลียดความเครียดนะให้รู้ทันใจที่ไม่ชอบใจเราไม่เป็นกลางถึงได้เกิดปัญหาสภาวะทั้งหลายเนี่ยก็เป็นแค่สภาวะแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเรายินดีแล้วก็มีปัญหาเรายินร้ายเราก็มีปัญหางั้นปัญหามันอยู่ที่เราไปหลงยินดียินร้ายต่อสภาวะต่างหากงั้นอย่างเราทำงานนะหัวหมุนติ้วเลยนะก็เห็นว่าหัวหมุนอยู่อยากหายรู้ว่าอยากไม่ชอบเลยรู้ที่ไม่ชอบ
ดูตรงนี้นะ ค่ะ แล้วหายทันทีเลย ค่ะค่ะขอบพระคุณ ตัวที่จะช่วยได้อีกตัวคือลมหายใจนะเรารู้ทันใจที่ไม่ชอบ แล้วก็หายใจเล่นๆไปอย่างที่หลวงพ่อสอนเมื่อเช้าอะแป๊บเดียวอะพอจิตมันเปลี่ยนอารมณ์นะมันวางอารมณ์เก่าตอนประชุมนี่มีอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วสัญญามันไปจำอารมณ์ที่ไม่ดีไว้หลังประชุมนะมันยังทำงานต่อมาได้อีกยังปรุงสังขารให้วุ่นวายได้อีกนะเราทิ้งอารมณ์เก่าเลยกลับมารู้ลมหายใจอย่างสบายๆนะพอจิตเปลี่ยนอารมณ์ปุ๊บเดียวเท่านั้นนะไอ้ความเครียดเก่าๆหายทันทีเลยนะง่ายไม่ยากหรอกแต่ว่ามันไม่ได้แสดงว่าถ้าสมมติเราแบบเราเครียดน้อยลงเราหลงน้อยลงแปลว่าเราเก่งขึ้นแบบ อย่าไปว่าเราเก่งขึ้นเลยเดี๋ยวเซลล์จัด ค่ะค่ะต้องมีอะไรไปฝึกเพิ่มเติมไปรู้ทันใจที่ไม่เป็นกลางค่ะแล้วก็อย่าประคองจิตนะอย่างชินที่จะประคองไว้ประคองคือว่าอยากดีเนี่ยเรารักษาให้นิ่งๆไว้เนี่ยเนี่ยขณะนี้ประคองอยู่ค่ะนะรู้สึกไหมมันไม่เคลื่อนไหวนิ่งๆถ้าเคลื่อนมันต้องเคลื่อนไปยังไงอย่างตอนนี้ถ้าเคลื่อนมันต้องเนี่ยตอนนี้มันเคลื่อนไปคิดแล้วมันเกิดความสงสัยขึ้นมารู้สึกไหมเราก็รู้ว่ามันเคลื่อนไปรู้ว่าเคลื่อนรู้ว่าสงสัยรู้อะไรก็ได้แต่ถ้าประคองอยู่มันก็ซื่อบื้ออยู่แค่นั้นจะอยู่นิ่งๆกราบขอบพระคุณค่ะนั่งเก้าอี้อยู่นั่งเก้าอี้หนุ่มที่นั่งรถเข็นใจมันหนีไปแล้วนะภาวนาดีขึ้นเยอะเลยเรานมัสการหลวงพ่อโยมอายุมากแล้วเข้าไป90แล้วโอ้อายุก็วันนี้พรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะทำสมาธิอยู่ทุกเช้า20-30 นาทีมา10 กว่าปีแล้วดีมาได้2 เดือนนี้ได้ฟังซีดีหลวงพ่อก็อยากจะปฏิบัติแต่มันโง่ค่ะไม่รู้จักแยกความรู้สึกกับรู้เนื้อรู้ตัวดูตัวรู้ไม่ต้องเป็นเลยแยกไม่เป็นก็ไม่ต้องแยกนะโยมรู้สึกไหมตอนนี้เรานั่งอยู่รู้จักคำว่าใจลอยไหมรู้ค่ะอย่าใจลอยนานเท่านั้นแหละนะร่างกายมันนั่งก็คอยรู้สึกร่างกายมันขยับก็คอยรู้สึกใจมันกังวลก็คอยรู้สึกใจมันสุขก็รู้สึกใจสบายก็รู้สึกนะเนี่ยรู้ร่างกายรู้จิตใจไปนะอย่างตอนนี้ใจไปคิดก็รู้สึกรู้ว่าใจไปคิดใจสงสัยรู้ว่าใจสงสัยเนี่ยหัดรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะรู้ทันความรู้สึกในใจรู้ทันความเคลื่อนไหวของร่างกายรู้ทันความเคลื่อนไหวของจิตใจเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะหัดรู้หัดดูอย่างนี้พื้นฐานสมาธิของโยมดีนะการหัดนี้จะไม่ยากหรอกนะเจ้าค่ะอย่างขนาดนี้ร่างกายมันนั่งรู้สึกไหมรู้ค่ะนะไม่เห็นต้องทำอะไรมันรู้อัตโนมัติแต่ถ้าเราใจลอยเมื่อไหร่เราก็ลืมร่างกายที่นั่งอยู่นะงั้นเรามีร่างกายเป็นพื้นฐานไว้เนี่ยเวลาใจลอยมันจะได้ใจลอยไม่นานพอเราใจลอยไปเกิดขยับตัวปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกตัวขึ้นมาเองนะสติจะเกิดเองงั้นอย่างที่โยมฝึกเนี่ยพื้นฐานของโยมดีมากๆนะคือพื้นฐานของสมาธิเนี่ยดีต่อไปก็ดูความเคลื่อนไหวของร่างกายดูความเคลื่อนไหวของจิตใจจิตใจสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้กังวลก็รู้นะจิตใจเป็นไงก็รู้ไปจิตใจแอบไปคิดก็รู้นะจิตใจหลงไปดูก็รู้หลงไปฟังก็รู้นะรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆนะจิตทรงสมาธิอย่างนี้ไม่ยากหรอกขอบพระคุณสมาธิดีนะโยมเมื่อก่อนมีคุณยายท่านหนึ่งนะไปหาหลวงพ่ออายุ87นะนั้นติดสมาธิมากกว่าโยมนี้ติดแบบเข้าอารูปเลยนั่งสมาธิปุ๊บก็เข้าอารูปไปเลยนั้นหลวงพ่อไม่ได้แก้ให้แก้ไม่ทัน
ถ้าแก้หลุดจากสมาธิระดับนั้นออกมาเนี่ยจะฟุ้งซ่านมากกว่าคนปกติแล้วถ้าเกิดตายไปในขณะที่จิตฟุ้งซ่านเนี่ยเสียหายมากหลวงพ่อก็ปรับนิดเดียวบอกคุณยายแทนที่จะปล่อยให้จิตเข้าอารูปนะให้มันมีร่างกายไว้ทำความสงบไปอย่างเดิมนั่นแหละแต่ให้มีกายไว้แล้วเวลาพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้เนี่ยก็มาเรียนต่อตอนตายจะไปเป็นพรหมมีร่างกายเป็นพรหมมีร่างกายเนี่ยมาฟังธรรมได้แต่ถ้าเป็นพรหมไม่มีร่างกายเป็นรูปพรหมมาฟังธรรมไม่ได้งั้นอย่าให้ร่างกายหายไปนะภาวนารู้สึกอยู่ที่ไหนเห็นว่าหลายอย่างบังคับไม่ได้ค่ะอยู่ไหนอ่ะขอหลวงพ่อดูหน้าหน่อยว่าไปมันบังคับไม่ได้ค่ะบังคับใครบังคับแฟนเราเหรอกายเราก็บังคับไม่ได้โอ้ใจเราก็บังคับไม่ได้ก็ถูกแล้วอ่ะถ้าหนูภาวนาแล้วเห็นบังคับได้หนูเห็นผิดนะที่จริงไม่มีอะไรบังคับได้สังเกตไหมใจเรายังฟุ้งอยู่ดูออกเปล่าดูไม่ออกค่ะมันฟุ้งมันดูไม่ออกมันเอาแต่คิดภาวนาอย่าเอาแต่คิดนะคอยรู้ทันร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกจิตใจมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นคอยรู้สึกนะอย่าเอาแต่คิดฟุ้งๆไปคอยรู้สึกบ่อยๆนะปัญญามันจะได้แหลมคมยิ่งขึ้นไปอีกถูกแล้วที่เห็นว่าบังคับไม่ได้อันนั้นถูกแล้วนะดูไปอีกนี่ถ้าสมาธิเราไม่พอแล้วปัญญามันเกิดไปเห็นเข้าว่าบังคับไม่ได้นะพอสมาธิไม่พอเดินปัญญาอยู่นะวิปัสสนูปกิเลสจะเกิดก็จะเกิดความเห็นผิดต่างๆขึ้นมาได้งั้นเรื่องสมาธิเรื่องสำคัญนะค่อยๆฝึกไปหายใจแล้วรู้สึกตัวหายใจแล้วรู้สึกตัวฝึกเรื่อยๆจะได้มีกำลังที่หลวงพ่อบอกโยมมีจุดอ่อนสมาธิไม่พออีกพวกหนึ่งก็คือทำบ้างไม่ทำบ้างหนูทำสม่ำเสมอหรือเปล่าดีอย่างน้อยก็ดีแล้วมีความสม่ำเสมอนะก็คอยรู้สึกกายรู้สึกใจดูเขาทำงานไปเห็นความจริงของเขาเราบังคับเขาไม่ได้เขาไม่ใช่ตัวเราสักอย่างเดียวนะดูไปเรื่อยๆแต่ดูด้วยใจที่สบายๆมีสมาธิรู้เนื้อรู้ตัวอยู่คนสุดท้ายอยู่ข้างหน้าดีใจรู้ว่าดีใจนะตื่นเต้นรู้ว่าตื่นเต้นอย่าไปคุมมันส่งไมค์มาด้านหน้ามาส่งมายกมือไว้ยกมือไว้นะเขาจะได้เห็นว่าส่งทางไหนเวลาส่งไมค์นะพวกเราส่งอัตโนมัติส่งอัตโนมัติอย่างนี้เรียกว่าส่งเดชนะหนูเนี่ยเสียงดังดีไม่ต้องใช้ไมค์ยังได้ยินเลยฮัลโหลลูกกราบนมัสการหลวงพ่อปราโมทโชเจ้าค่ะได้ยินชื่อนี้แล้วมารู้สึกประทับใจเจ้าค่ะลูกมาครั้งที่3เท่ากับ9 วัดครั้งแรกหลวงพ่อไปไหนไม่รู้วันที่28แล้วมาอีกทีวันอังคารเห็นตะหลังหลวงพ่อค่ะวันนี้ได้เห็นแล้วค่ะเป็นบุญใช่ค่ะอยากให้หลวงพ่อเมตตาว่าหนูอธิบายไม่ค่อยเป็นแต่ว่าสิ่งที่ลูกทำถูกต้องไหมเจ้าค่ะถูกต้องทำอีกนะดีใจไหมดีใจมากดีใจรู้ว่าดีใจ2 วันแรกนอนตื่นแต่ตี 1 2 ครั้งเลยค่ะแต่วันนี้รู้สึกปรับแล้วว่าตื่นตี 3คอยอ่านใจตัวเองไปคอยรู้ทันความรู้สึกของตัวเองไปเจ้าค่ะตอนไม่ต้องแสวงหาคนรู้ใจหรอกเรารู้ใจของเราเองดีที่สุดเลยก็หลวงพ่อบอกว่าไม่ให้ติดครูบาอาจารย์หนูเลยนั่งฟัง YouTube อยู่กับบ้านขัดบ้านถูบ้านตามซอกตามมุมไปขัดใจตัวเองเจ้าค่ะนั่นแหละดูตัวเองไปอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆนะหลวงพ่อเจ้าค่ะมีสิ่งมหัศจรรย์ลูกนั่งฟังหลวงพ่อตลอดแล้ววันหนึ่งเป็นเด้งหลวงพ่อหนูที่อุดรเจ้าค่ะหนูเป็นคนบ้านเชียงแล้วทีนี้พ่อบอกว่าทำไมครูบาอาจารย์องค์เนี้ยท่าน
ท่านเทศดีจังพ่อฟังแล้วแบบรู้สึกสบายใจพ่อหนูบวชได้9 พรรษาแล้วจู่ๆครึ่งซีกไม่ทำงานแล้วท่านก็เลยนั่งฟังอยู่บ้านน้องสาวเลยบอกว่าอ้าวครูบาอาจารย์พี่นี่ว่าอ้าวเหรอไปถามหลวงพ่อนะจะรอฟังส่งกันบ้านเหรอ เจ้าค่ะลูกกราบอนุโมทนาบุญทุกบุญที่หลวงพ่อส่งต่อให้ลูกศิษย์นะเจ้าค่ะลูกจะปฏิบัติต่อไปเจ้าค่ะของหนูระวังนะเรื่องที่ต้องระวังเรื่องฟุ้งซ่านใช่ค่ะฟุ้งซ่านเจ้าค่ะฟุ้งเก่งพูดมากบางคนพูดมากนะแต่ไม่ฟุ้งซ่านนะบางคนพูดน้อยนะแต่ฟุ้งซ่านก็พูดอยู่ในใจไม่ยอมหยุดเลยลูกเก็บกดเฉยๆค่ะอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อเอาเชิญกลับบ้านเชียงได้หลวงพ่อก็เคยไปบ้านเชียงไปหลายรอบนะไปดูหม้อดูไหดูกระดูก